ขนมปังชิ้นนั้นน่ะส่งมาให้ฉันซะดีๆเจ้าแมวตัวจ้อยนี่คือมื้อสุดท้ายของฉันอย่ามาใจร้ายกันแบบนี้เลยทำไมถึงกล้าขัดคำสั่งฉันเจ้าตัวเล็กความหิวโหยมันโหดร้ายกว่าความกลัวนะรู้ไว้ด้วยเอาเถอะฉันจะแบ่งไออุ่นให้ลืมความหิวโหยไปก่อนขอบคุณนะที่เข้าใจความหิวโหยมันโหดร้ายกว่าความกลัวจริงๆ